สวัสดีครับผมชาญเอ็กโซติกนะครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับคลิปที่ 3จากหลังจากที่อัดคลิปไป2คลิปนะครับคลิปแรกก็คือเปียกดากอนกิ้งก่านะครับแล้วก็คลิปที่2คือกิ้งก่ายีโกน่าคลิปนี้เราก็มีอีกตัวมานำเสนอนะครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ครับตัวนี้ชื่อว่าเจ้าเลสเตกูแดงนะครับหรือที่เรียกง่ายๆว่าเตกูแดงเตกูแดงนั้นนะครับถิ่นกำเนิดของเขาจะอยู่ในแถบทะเลทรายละตินประเทศสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกจัดอยู่ในสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ครับขนาดความใหญ่ของเขายาวได้ถึง4 ฟุตเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วก็ลักษณะเด่นของเขาจะมีอยู่หลักๆเลยคือประมาณ7 หลักก็คือได้แก่ข้อที่ 1คือใบหน้าของเขาที่อ้วนสั้นนะครับอ้วนสั้น2มีลำตัวที่อ้วนสั้นครับได้แค่นี้ไซส์โตเต็มที่3มีกรงเล็บที่แหลมคมนะครับ4น้ำหนักตัวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร5มีสีสันที่สวยงามนะครับก็สีสันก็ได้แก่มีทั้งสีขาวดำสีแดงสีบลูจนไปถึงสีเผือก6กล้ามเนื้อของเขาทั้งลำตัวครับไม่ว่าจะเป็นลำตัวแล้วก็แขนขาหางเขานี่มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากนะครับตัวนี้สำหรับเจ้าตัวนี้7ผิวหนังเขาจะเป็นผิวหนังที่หยาบๆนะครับเป็นหยาบไม่มันมากแต่จะเป็นหยาบๆส่วนอุปนิสัยนะครับของเจ้าตัวนี้เลสเตกูค่อนข้างที่จะมีนิสัยที่นิ่งพอสมควรนะครับกับหลายๆตัวที่ผมได้สัมผัสมาถ้าเราอยากให้เขานิ่งหรือเชื่องได้เร็วหรือง่ายๆเราก็ควรที่จะจับเขาออกมาเล่นทุกวันนะครับวันละหลายๆรอบก็จะดีมากจะได้ทำให้เกิดความเคยชินระหว่างสัตว์เลี้ยงและก็คนเลี้ยงจะได้สนิทสนมกันมากขึ้นแล้วก็จะสามารถจับได้เร็วขึ้นครับเอานำออกมาเล่นได้เร็วขึ้นจากที่ถ้าเราเอามาแล้วเขาเกิดมีอาการดุนะครับเจ้าตัวนี้ผมก็ว่ามันน่ารักนะครับโดยส่วนตัวผมแล้วที่ผมได้เลี้ยงมาเป็นสัตว์ที่น่ารักมากจะไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนกิ้งก่าชนิดอื่นๆที่เคยเลี้ยงมาสำหรับการเลี้ยงดูนะครับสำหรับการเลี้ยงดูเนี่ยในวัยเด็กนะครับอาหารที่เราควรที่จะให้เขากินก็จะมีได้แก่หมูแดงแล้วก็เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็เสริมเขาด้วยหนอนนกหนอนยักษ์แม้กระทั่งแมลงอย่างนี้เขาก็สามารถกินได้ครับหรือแม้กระทั่งอาหารหมาเขาก็สามารถกินได้ให้เขากินได้ครับพอเจ้าเตกูนี้เริ่มมีอายุมากขึ้นประมาณ1 ปีขึ้นไปอาหารที่ควรที่จะเสริมโปรตีนและแคลเซียมของเขาหลักๆเลยก็คือกล้วยสุก2ส้ม3แอปเปิ้ลและรวมไปถึงแคลเซียมกระปุกนะครับเป็นกระปุกที่มีขายตามทั่วไปในร้านค้าของอินสติเทนทั่วไปเราก็สามารถคลุกเขากับอาหารแล้วก็ให้เขากินได้ก็จะทำให้ร่างกายของเขามีวิตามินและแร่ธาตุและโปรตีนที่ครบถ้วนในร่างกายของเขาแล้วก็ทำให้เขาไม่ป่วยง่ายจะอยู่ได้กับเราได้นานๆแล้วก็อีกอย่างเลยนะครับถ้าจะเลี้ยงสัตว์จำพวกนี้เราต้องมีเวลากับเขาพอสมควรคือช่วงเช้าเราต้องเอาเขาออกมาตากแดดตอนเช้าอุ่นๆเพื่อให้เขาได้รับวิตามินและแคลเซียมที่ครบถ้วนครับและอย่างหลักๆเลยคือการตากแดดของเขานี่จะไปทำให้ระบบการย่อยอาหารของเขาย่อยได้ดีและสมบูรณ์แบบมากเต็มที่จะไม่ทำให้ท้องอืดครับเพราะโดยส่วนมากแล้วพวกนี้เวลาเราให้อาหารเยอะๆเข้าไปแล้วพอเราไม่มีเวลาตากแดดเขาเนี่ยเขาอยู่ในที่ร่มๆนานๆแล้วเขาได้กินอาหารเยอะๆเข้าไปท้องเขาก็จะอืดแล้วทำให้พวกนี้ป่วยได้ง่ายขึ้นมันจะเป็นลักษณะในการย่อยไม่ได้ท้องอืดอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าถ้ามันเกิดป่วยฉันต้องไปหาหมอที่ไหนนู่นนี่นั่นมันจะทำให้เรายุ่งยากอะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราควรเลี้ยงดูให้เขาถูกหลักและถูกวิธี
ส่วนสถานที่เลี้ยงนะครับสถานที่เลี้ยงแล้ววัสดุรองพื้นสำหรับเจ้าตัวนี้ง่ายๆไม่มีอะไรมากครับเพียงแค่คุณมีพื้นที่ให้เขากว้างพอของอย่างน้อยๆ2-3 เท่าตัวของตัวเขานะครับเราจะเลี้ยงในตู้ปลาก็ได้หรือจะเลี้ยงในทำบล็อกอิฐปูนเป็นกรงอย่างนี้ก็ได้ครับวัสดุรองพื้นก็จะมีทั้งกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ง่ายสุดหรือแม้กระทั่งพวกขี้เลื่อยหรือสังกะโพดก็สามารถรองพื้นให้เขาได้ครับรองพื้นให้เขาอยู่ได้ตัวนี้ครับเลื้อยครับชอบเดินนะครับลักษณะของเขาก็จะน่ารักครับเนี่ยครับแล้วก็เวลาการอุ้มที่ถูกต้องนะครับเราช้อนใต้เขาอย่างนี้ครับช้อนใต้คอแล้วก็ช้อนใต้หางเขาแล้วก็เอามือประยุงไว้อย่างนี้เขาก็จะไม่ค่อยไปไหนเขาจะนิ่งแต่ถ้าเราจับไม่ถูกวิธีเราควรที่จะระวังเล็บของเขาบางทีเราจับไม่ถูกวิธีแล้วไปบีบรัดเขาแน่นจนเกินไปแล้วเขารู้สึกอึดอัดตัวเขาจะพยายามตะกุยตะกายแขนเราแล้วทำให้เราเกิดอันตรายหรือบาดเจ็บบางทีโดนฝันโดนอะไรเลือดก็ออกกันไปนะซึ่งมันจะเป็นอันตรายสำหรับเราต้องจับให้ถูกวิธีด้วยนะครับเป็นอะไรกันบ้างครับกับคลิปนี้ส่วนใครอยากรู้เนื้อหาเพิ่มเติมในการเลี้ยงสัตว์เอ็กโซติกเพสพวกนี้ดูคลิปนี้ไปแล้วเกิดความสงสัยว่าเอ้ยพี่ยังมีข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็สามารถเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับใช้ชื่อกลุ่มว่าพัทยาเอ็กโซติกเพสคนรักสัตว์แปลกพัทยาเราก็จะมีทั้งน้องๆหรือพี่ๆที่คอยให้คำแนะนำหรือตอบกระทู้สำหรับสมาชิกที่เข้าไปถามในห้องนะครับว่าการเลี้ยงกิ้งก่าสายพันธุ์นี้เลี้ยงงูเลี้ยงเต่าเลี้ยงตุ๊กแกเขาเลี้ยงกันยังไงให้อาหารยังไงการที่อยู่อาศัยของเขาควรจะจัดยังไงใส่อะไรให้เขาอย่างเงี้ยเราก็จะมีน้องๆพี่ๆคอยแนะนำให้ครับแล้วก็หลังจากจบคลิปนี้นะครับผมอยากฝากไว้ว่าถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่เราพึงควรประสงค์ไว้ว่าเราสามารถดูแลมันได้ไหมถ้าเรามีค่าใช้จ่ายพอสมควรไหมสำหรับค่าอาหารของเขาในแต่ละวันแล้วก็อยากให้ทุกคนเลี้ยงเขาด้วยใจรักจริงๆครับไม่ใช่เลี้ยงตามกระแสว่าสัตว์ชนิดนี้เห็นคนเลี้ยงเยอะฉันอยากเลี้ยงบ้างแต่พอเอามาแล้วไม่รู้ว่าฉันจะให้อะไรมันกินดีแล้วก็สถานที่ฉันจะจัดยังไงอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาของเราต้องศึกษาก่อนครับก่อนที่จะนำมันมาเลี้ยงครับผมเดี๋ยวอีกคลิปหน้าคอยติดตามผมนะครับว่าผมจะเอาสัตว์ชนิดไหนมาโชว์หรือมาให้ความรู้กับเพื่อนๆกันครับหลังจากคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่สำหรับใครหลายๆคนที่ชมคลิปนี้ครับ